อโลฮาค่ะสำหรับวันนี้แอปเปิ้ลแล้วก็น้องหมีนะคะเราจะมาเล่นเพลงสวัสดีปีใหม่ของพี่เบิร์ดกันนะคะซึ่งเนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะคะเพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีๆนะคะและแถมยังเล่นง่ายด้วยเดี๋ยวเราไปลองเล่นพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยนะคะมาตั้งสายอุคูเลเล่ของเราให้ตรงก่อนค่ะตามคีย์ปกติเลยนะคะวิธีการตั้งสายเหมือนเดิมที่ได้เคยสอนเอาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองตั้งด้านล่างสุดนะคะสายที่1นี่เลยนะคะโน้ตตัว A ค่ะสายที่2โน้ตตัว E สายที่3โน้ตตัว C และสายที่4บนสุดโน้ตตัว G นั่นเองค่ะเมื่อเราตั้งได้ตรงเรียบร้อยปุ๊บนะคะเราก็จะมารู้จักคอร์ดที่อยู่ในเพลงนี้กันเป็นเพลงนะคะที่มีคอร์ดง่ายๆเพียงแค่3คอร์ดเท่านั้นเองนะคะแล้วยังเป็นคีย์เดียวกับต้นฉบับที่พี่เบิร์ดเล่นด้วยไปดูกันค่ะเริ่มต้นคอร์ดแรกเลยคือคอร์ด G นั่นเองค่ะเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ G นะคะจับแบบนี้ดีทุกซ้ายเลยค่ะตามด้วยคอร์ดที่2คอร์ด C ค่ะและคอร์ดสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือคอร์ด D นั่นเองจับ3เส้นบนช่องที่2หรือใครจับแบบนี้ไม่ถนัดก็ทาบก็ได้นะคะแล้วก็ดีดแค่3เส้นบนนะคะทาบไว้ช่อง2แบบนี้นะคะหรือจะทาบช่องที่2แล้วมีนิ้วก้อยวางไว้ที่ช่องที่5สายที่1นี่ก็คือคอร์ด D เหมือนกันค่ะแต่แนะนำให้ทำแบบนี้จะง่ายกว่านะคะ G C และ D แบบนี้นะคะเอาที่เราถนัดกันแล้วกันค่ะส่วนวิธีการดีดนะคะเห็นไหมเอาคอร์ดหมดแล้วเอาคอร์ดหมดแล้วจ้ะมีเท่านี้ไม่ต้องถามถึงนะคะมันง่ายจริงๆค่ะอ่ะโอเคนะจ๊ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดีดกันบ้างแอปมันเลือกใช้แพทเทิร์นแบบลงขึ้นขึ้นลงนะคะแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยเราจะเอาช้างเข้ามาช่วยเดี๋ยวเรามาดูแพทเทิร์นแรกกันก่อนเลยนะคะจับคอร์ด G เอาไว้ค่ะจากนั้นจะดีดแบบลงขึ้นขึ้นลง1ครั้งแล้วเปลี่ยนคอร์ดนะคะ1 2 3 4ลงขึ้นขึ้นลง C ลงขึ้นขึ้นลง D ลงขึ้นขึ้นลงจบด้วย Gแบบนี้นะคะก็จะได้อินโทรแล้วจาราราจาจาราราราจาราราจาจาราราราก็เล่นอีกรอบหนึ่งนะคะก็จะได้อินโทรแล้วส่วนท่อนร้องนะคะท่อนที่หนึ่งนะคะหนาวหรือท่อนที่สองที่ร้องดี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 นี่นะคะหนาวตรงนี้แล้วดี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 ก็จะใช้คอร์ดชุดเดียวกันและวิธีการเล่นเหมือนกันเลยค่ะหนาวนั่งนอนต้องจะเพิ่มนะคะตัว G เรียกว่าสลับดีกว่าเอาตัว G ไว้ข้างหน้าและคอร์ด D ไว้ข้างหลังค่ะก็จะเป็น G C G และ D นั่นเองนะคะก็จะเป็นท่อนร้องนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูท่อนร้องท่อนที่2เหมือนเดิมค่ะ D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  ถึงไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าเอายังไงก็เอาไม่ว่ากันและอันสุดท้ายนะเห็นเขายิ้มเขาแย้มก็อยากจะทักกันสักนิดหนึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยจะมีคอร์ดนะคะที่ซ่อนอยู่นะคะ3คอร์ดด้วยกันก็อยากจะทักดีดลง2ทีคอร์ด G และดีดเป็นคอร์ด D ทักกันและจบด้วย G สักนิดหนึ่งนะคะ G D G นั่นเองนะคะจากนั้นก็จะเข้าท่อนฮุกแล้วสวัสดีปีใหม่ท่อนฮุกนะคะเราจะใช้แพทเทิร์นแบบลงขึ้นช้างขึ้นลงขึ้นช้างขึ้นนะคะแล้วทำต่อเนื่องลองดูลงขึ้นช้างขึ้นลงขึ้นช้างขึ้น one two three four ลงขึ้นช้างขึ้นลงขึ้นช้างขึ้นนะคะแบบนี้สวัสดีขึ้นช้างขึ้นลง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 ขึ้นช้างขึ้นคล้ายๆกับเพลงรู้สึกดีนะคะที่ Apple เคยทำเอาไว้ของ No More Tears นั่นเองนะคะโอเคค่ะแบบนี้แต่ถ้าเกิดใครเล่นแบบลงขึ้นช้างขึ้นลงขึ้นช้างขึ้นไม่ได้นะคะก็จะใช้เป็นแบบลงขึ้นขึ้นลงเหมือนตอนแรกก็ได้นะคะสวัสดีปีใหม่พร้อมเหมือนกันใครก็ให้ได้แต่งงานกันหรืออยากจะช้างสวัสดีชื่นบานขึ้นช้างขึ้นลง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 ขึ้นช้างขึ้นท่อนนี้นะคะก็จะเป็นช
ุดคอร์ดนะคะ G C D แล้วก็ G เหมือนกับท่อนอินโทรเลยค่ะสำหรับท่อนฮุกนะคะที่เหลือเล่นเหมือนเดิมแล้วส่วนปีใหม่แล้วอาจจะมีอยู่ท่อนหนึ่งนะคะที่ร้องว่าปีใหม่แล้วที่แล้วให้แล้วไปก็จะมีคอร์ด C ปีใหม่แล้วเรากรีดลงอย่างนี้ก็ได้นะปีใหม่แล้วจะได้เปลี่ยนอารมณ์ที่แล้วให้แล้วไปแต่ Apple จะมีเกาไว้นิดนึงด้วย D get ไว้กับใจของเราเองนะคะเราก็จะเกาๆแอปเกาคลอๆไปนิดนึงเพื่อให้เพลงของเรานะคะมันสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้นเองนี่ก็จบแล้วสำหรับเพลงสวัสดีปีใหม่นะคะของพี่เบิร์ดลองไปเล่นกันดูนะจ๊ะสู้ๆ